สวัสดีครับซึ่งล่าสุดติ๊กก็ได้โพสต์ภาพตัวเองในลุคใหม่และยังทำผมใหม่อีกพร้อมกับรอยยิ้มสดใสเพื่อประกาศชัดๆว่าถึงพร้อมเดินหน้าเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วติ๊กได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าแฮชแท็กพัฒนาตัวเองแฮชแท็กเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแฮชแท็กทำงานหาเงินแฮชแท็กเพื่อลูกแฮชแท็กแม่คิดถึงลูกมากแฮชแท็กอย่าลืมแม่นะแฮชแท็กรอแม่นะแฮชแท็กแม่สู้เพื่อลูกอยู่นะคะแฮชแท็กขอบคุณพี่หนุ่มถ้าไม่ทำแบบนี้หนูก็คงเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ไม่ได้แฮชแท็กจุ๊บทีนึง